สวัสดีครับโอ้โหวันนี้นะครับสิงโตเรามาซ้อมกันแบบมีแค่พวกเราแค่2 คนแล้วก็ยาวมากด้วยประมาณ 6 ถึง 7 ชั่วโมง ใช่ไม่มีใครเลยมีเรา2 คนครับคุณสิงโตแล้วรู้สึกว่าเราจำอะไรไม่ค่อยได้อัดมาแบบพวกอัดแน่นมากนะครับรับรองนะครับว่าจัดเต็มความฟินนี่แน่นมากจริงและตอนเราไม่มีซ้อมเราก็ค่อนข้างสนมากด้วยมีแต่ลิงนะครับผมตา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 อยากจำเพลงแรกได้ไหมครับจำได้ครับว่าเพลงอะไรจำว่าเป็นเพลงอะไรได้จำบ็อกกิ้งได้ไหมจำได้ว่านั่งยืนลุกนั่งนิดนึงจำได้แหละจำได้เฮ้ยเราจำได้เพลงมาแล้วปุ๊บเราจำได้ปุ๊บเราจำได้ปั๊บปุ๊บเลยเนาะอยู่2 คนทั้งวันเลยวันนี้รู้สึกไงครับรู้สึกว่าต่างคนต่างง่วงใช่ต่างคนต่างง่วงแล้วตอนที่แสบตามากไม่รู้อะไรเข้าตาอาจจะต้องซูมเข้าไปตรงตานิดนึงครับว่าอะไรเข้าตาถ้ามีเฟียสอยู่ตอนนี้เราจะเป็นยังไงโอ้โหป่านนี้ไม่ผ่านเพลงแรกถ้ามีออฟอยู่ถ้ามีออฟการซ้อมวันนี้จะเป็นยังไงโอ้ยถ้ามีพี่ออฟอยู่แล้วครับเร็วมากเลยครับผมต้องแยกให้ออกระหว่างคำว่าเร็วกับคำว่าเหลวเอาแล้วไงจริงๆเป็นพี่ชายที่น่ารักมากนะครับไม่กลัวเพราะว่ารู้ว่าเป็นคนชั่วคนหนึ่งไม่ใช่ไม่ได้เป็นพี่ที่ดีดูแลน้องๆนะครับผมยอมนี่แกล้งอะไรก็ได้ไม่โกรธนะครับบางทีเดินมาตบหัวไม่โกรธเลยเอาจริงลองดู